ไม่ผิดหวังกันแน่นอนวันนี้เราขายกันราคาถูกๆจะซื้อมาของฝากก็ดีทำบุญก็ดีนะสินค้าดีเกรดพรีเมียมนะวันนี้ขายกันราคาถูกลูกค้าเกาหลีนะวันนี้